PP Kids Official สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูก็มาพบกับเด็กๆอีกแล้วในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆได้ฟังกันอีกแล้วนะคะในหน่วยชุมชนของเราเรื่องความหมายและที่ตั้งของชุมชนนั่นเองเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษวรรณคำกันก่อนนะคะในวันนี้ขอนำเสนอคำว่า community community แปลว่าชุมชนนะคะไปสะกดพร้อมๆกันเลย C O M U N I T Y community แปลว่าชุมชนนะคะสะกดอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกัน C O M U N I T Y community แปลว่าชุมชนนะคะโอ้โหง่ายมากๆเลยและต่อไปนะคะเราไปเรียนรู้กันดีกว่าว่าความหมายและที่ตั้งของชุมชนนะคะหมายความว่ายังไงอย่างแรกเลยนะคะชุมชนนะคะก็คือสถานที่นะคะหรือว่าแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะของบุคคลของส่วนรวมนะคะก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วผู้คนที่มาอาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะหรือว่าในแหล่งชุมชนนั้นก็เพราะว่ามีความชื่นชอบหรือมีการใช้ชีวิตที่คล้ายคลึงกันนะคะจึงได้มาอยู่ที่เดียวกันอย่างเช่นชุมชนนะคะที่อยู่ในชนบทอยู่ในต่างจังหวัดนะคะก็จะมีการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากชุมชนเมืองนะคะเพราะว่าต่างจังหวัดนะคะก็จะมีการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะคะไม่มีความวุ่นวายมีธรรมชาติเยอะนะคะต่างจากคนเมืองนะคะที่มีความต้องการในด้านต่างๆเยอะแยะมากมายต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็จะต้องมีผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนั้นและในแต่ละชุมชนนะคะผู้คนก็จะพูดคุยกันนะคะทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมีการปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะคะยกตัวอย่างเช่นชุมชนบางกะปิของเรานะคะบ้านบางกะปิหรือว่าบางกะปิของเรานะคะก็เป็นชุมชนหนึ่งนะคะที่มีผู้คนอาศัยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะมีการเดินทางหลายแบบด้วยกันนะคะมีตลาดนะคะที่เป็นศูนย์รวมของสินค้าต่างๆมากมายให้คุณพ่อคุณแม่ของเราได้ไปจับจ่ายซื้ออาหารนะคะมาให้เราได้ทานกันเด็กๆต้องเคยไปมาแล้วแน่ๆเลยไหนใครเคยไปมาแล้วขอมือหน่อยจ้าโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะชุมชนบางกะปิของเรานะคะก็มีผู้คนอาศัยอยู่เยอะมากเลยและในแต่ละชุมชนนะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆเคยไปสถานที่ไหนในชุมชนไหนบ้างนะคะมาเล่าให้คุณครูกับเพื่อนๆฟังได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะPP Kids Official อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วย